สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ในการดำเนินชีวิตของคนเราแต่ละคนมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันการดำรงชีวิตคนเราก็มีสองอย่างคือ 1. มีการวางแผนชีวิต Life Plan ต้องกำหนดเป้าหมายของชีวิตว่าต้องการความสำเร็จในชีวิตในเรื่องอะไรบ้างระยะเวลากี่ปี ข้อดีของการวางแผนชีวิตมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิตลดการผัดวันประกันพรุ่งรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีกว่าเพราะมีแผนสำรองไว้สำหรับการแก้ไขปัญหากำหนดแผนเป็นขั้นๆเพื่อนำไปสู่เป้าหมายความสำเร็จข้อเสียของการวางแผนชีวิตต้องอยู่กับความเครียดและแรงกดดันตลอดเวลาลืมใช้เวลากับปัจจุบันเพราะมุ่งที่จะทำงานให้สำเร็จตามแผนที่วางไว้หากไม่มีแผนสำรองจะเกิดความเครียดมากเมื่อไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ 2. ไร้การวางแผนชีวิต no life plan มี2แบบคือ 2.1 go with the flow ปล่อยให้เวลาและสถานการณ์ในชีวิตกำหนดสิ่งที่เราต้องทำอยู่กับปัจจุบัน 2.2 trusting your gut ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณหมายถึงข้อมูลทางอารมณ์และข้อมูลจากประสบการณ์เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเองและลงมือกระทำได้เองโดยไม่ต้องเรียนไม่ต้องมีใครสั่งสอนเพราะเป็นอาการเดิมของจิตที่ช่วยในการตัดสินใจที่ชาญฉลาดขึ้นมีความสำคัญมากในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆครั้งใหญ่ๆของชีวิตเช่นการเลือกที่ทำงานการเลือกซื้อบ้านการเลือกคู่ครองการเดินทางท่องเที่ยวและอื่นๆอีกหลายๆเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องตัดสินใจในทันทีถ้าเป็นสัญชาตญาณเชิงบวก positive instinct มีความรู้สึกสบายๆคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมาก่อนหายใจโล่งสบายจิตใจผ่อนคลายตัวเองโน้มเข้าหาอีกฝ่ายไม่กอดอกและเคลื่อนตัวออกห่างโดยไม่รู้ตัวหัวใจเปิดกว้างรู้สึกปลอดภัยมีพลังงานดีๆในหัวใจรู้สึกมีชีวิตชีวาหากอีกฝ่ายมาโดนตัวเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเราไม่ตกใจไม่สะดุ้งหนีไม่รู้สึกแปลกๆเมื่อโดนสัมผัสกับรู้สึกสบายและผ่อนคลายถ้าเป็นสัญชาตญาณเชิงลบ negative instinct เกิดความรู้สึกไม่สบายตัวอธิบายไม่ได้ขนลุกตามตัวในลักษณะหวาดระแวงและกลัวกล้ามเนื้อหัวไหล่ลำคอลำตัวเกร็งแข็งตึงรู้สึกไม่สบายตัวโดยไม่มีเหตุผลรู้สึกไม่มีพลังงานรู้สึกเศร้าใจอธิบายไม่ได้มีความรู้สึกแปลกๆไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจไม่สบายใจข้อดีของการไร้การวางแผนชีวิตลดความตึงเครียดเพราะการมีแผนชีวิตจะต้องเห็นเดดไลน์ตลอดเวลามีการยืดหยุ่นได้มากขึ้นเมื่อมีปัจจัยภายนอกที่ทำให้แผนที่วางไว้ไม่สำเร็จก็ไม่เครียดอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันมากกว่าเพราะรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้ปรับเปลี่ยนแผนการได้ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงข้อเสียกับการไร้แผนชีวิตไม่มีเป้าหมายในชีวิตมักประสบความยุ่งยากต้องแก้ไขปัญหาที่ไม่เคยวางแผนชีวิตบ่อยๆเราเหมาะกับแผนการใช้ชีวิตแบบไหน work life balance 1. สังเกตตัวเองมีหลายวิธีเช่น self talk write list ดูนิสัยเราเหมาะกับเงื่อนไขแบบไหน 2. ยืดหยุ่นกับชีวิตเราต้องใช้ชีวิตทั้งสองแบบปรับให้เหมาะกับด้านต่างๆของชีวิตเพราะบางอย่างเราต้องวางแผนบางอย่างไม่ต้องวางแผนที่สำคัญที่สุดทุกๆคนไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบเดียวกัน 3. จัดลำดับความสำคัญของชีวิตในด้านต่างๆเพราะชีวิตมีหลายด้านที่สำคัญดังนี้ 1. Business Plan 2. Financial Plan 3. Development Plan 4. Self Emotion Management Plan 5. Relationship Plan 6. Health Plan 7. Family Plan 8. Retire Plan 9. Relax Plan 10. Move on Location Plan 11. Arthur ชายคนหนึ่งเรียนจบปริญญาโทเอกบัญชีทำงานในสถาบันการเงินที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งฐานะทางครอบครัวเขาเป็นลูกเมียน้อยมีบ้านอยู่ในพื้นเดียวกัน4 หลังเป็นสัดส่วนหมายความว่าพ่อของเขามีเมียน้อย4 คนบ้าน4 หลังเมียน้อย3 คนโอนบ้านและที่ดินเป็นชื่อของตัวเอง
มีเมียน้อย1คนเกรงใจไม่กล้าโอนบ้านที่ดินเป็นของตัวเองและเป็นแม่ของชายคนนี้ในขณะที่มีชีวิตของเขารุ่งเรืองก็มีหญิงสาวที่รู้จักกันผิวเผินอยู่ๆดูก็วางแผนจับเขาเป็นสามีขนเสื้อผ้ามาอยู่บ้านเขาเลยไม่ช้าหญิงคนนี้ก็ตั้งท้องคลอดลูกชายออกมาก็ไปตรวจสุขภาพเด็กตามหมอนัดปกติแต่มีครั้งหนึ่งหมอสังเกตเห็นความผิดปกติของเด็กก็ทำการตรวจเช็คขนาดใหญ่ปรากฏว่าเด็กเป็นออทิสติกพัฒนาการช้าอารมณ์ฉุนเฉียวพอเมียเขารู้ว่ามีลูกเป็นเด็กออทิสติกก็ทิ้งลูกไว้ให้กับสามีเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวในทันทีและเธอก็ไปมีสามีใหม่หายสาบสูญไป20 ปีเท่ากับอายุของเด็กคนนี้ต่อมาไม่นานนักพ่อของเขาเสียชีวิตเมียหลวงจัดการไล่แม่เขาออกจากที่ดินทันทีเพราะเธอไม่ยอมโอนบ้านและที่ดินเป็นของตัวเองก่อนนี่คือการใช้ชีวิตที่แบบไม่วางแผนชีวิตจึงไร้ที่อยู่ต้องออกมาเช่าบ้านอยู่ได้ไม่นานแม่เขาก็เสียชีวิตตัวเขาเองต้องออกจากงานมาเลี้ยงดูลูกเองและอายุก็เริ่มมากแล้วสถาบันการเงินก็บีบให้ออกจากงานตัวเขาเองก็ไม่เคยวางแผนชีวิตเลยว่าจะต้องทำอาชีพอะไรเลี้ยงตัวเองอย่างไรและดูแลลูกออทิสติกอย่างไรเขาเชื่อว่าสามารถเข้าวงการกะพระปล่อยพระให้เช่าเนื่องจากมีพระเก่าๆของพ่อและแม่จำนวนมากราคาแพงๆเป็นพระโบราณมีชื่อเสียงจึงค่อยๆปล่อยให้เช่าเลี้ยงตัวเองมาได้ระยะหนึ่งแต่พระที่มีก็ค่อยๆหมดไปไม่มีปัญญาที่จะเช่าเข้ามาใหม่เรียกว่าเก็บของเก่าขายไปเรื่อยๆลูกชายออทิสติกของเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ที่สอบสำหรับเด็กออทิสติกโดยเฉพาะและสอบได้ทุนการเรียนฟรีเขาและลูกจำเป็นต้องย้ายไปเช่าบ้านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ใกล้มหาวิทยาลัยขณะนี้ลูกชายเรียนอยู่ปี2แล้วลูกเขามีความสามารถพิเศษในการวาดรูปคนและสิ่งอื่นๆที่เหมือนจริงและมีดูมีชีวิตชีวาขณะนี้เกิดปัญหาปล่อยพระเช่าไม่ได้อุปนิสัยของชายคนนี้เป็นคนย้ำคิดย้ำทำกว่าจะทำงานอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งเรื่องมากข้ออ้างเยอะปัญหาแยะอีกทั้งไม่คิดที่จะสร้างตัวในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวความรู้ก็มีมากเป็นนักบัญชีแต่ชีวิตตอนนี้ตกต่ำเรื่อยๆเจ้าของบ้านเช่าไล่ให้เขาออกไปอยู่ที่อื่นพอดีก็มีหญิงคนหนึ่งโทรศัพท์มาคุยที่จะเช่าพระคุยไปคุยมาต่างก็เล่าประวัติชีวิตของตนเองให้กันและกันฟังต่างฝ่ายต่างล้มเหลวในชีวิตคู่ต่างฝ่ายต่างเห็นใจกันฝ่ายหญิงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ส่งเสียลูกสาวจนเรียนจนจบปริญญาตรีตัวเธอเองรับราชการและค้าขายบ้างเล็กๆน้อยๆจึงทำให้เธอพอมีฐานะเก็บเงินเก็บทองได้พอสมควรพอคู่คุยถูกใจเธอเป็นสายเปย์โอนเงินไว้ให้กับชายเลี้ยงเดี่ยวคนนี้ช่วยจ่ายค่าเช่าบ้านและโอนเงินอีกก้อนหนึ่งไว้สำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและนัดหมายว่าทุกวันเวลา 22.00 น.ต้องคุยไลน์กันวันแรกคุยกันถึงตี 4ฝ่ายชายบอกจะบ้าตายวันต่อมาเขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะคุยแค่วันละ1 ชั่วโมงพอฝ่ายหญิงเริ่มไม่พอใจบอกว่าเธอเป็นคนที่หึงหวงมากนะห้ามเธอคุยกับผู้หญิงคนอื่นนะและเธอก็ใช้คำพูดที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนชายคนนี้เริ่มเกิดความหวาดกลัวและเสียใจว่าไม่น่าไปรับเงินของเธอมาเลยทุกวันนี้พอใกล้ถึงเวลา 22 นาฬิกาเขาจะบอกกับลูกชายว่าเหมือนตัวพ่อเป็นโสเภณีนั่งชั่วโมงรับแขกต้องพูดคุยไม่เช่นนั้นฝ่ายหญิงจะโทรมาจิกตลอดเวลาชายคนนี้นึกกลัวว่าวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้จะมาหาเขาที่เชียงใหม่มาอยู่กับเขาแน่นอนเขาคิดจะหนีเธอแต่ก็หนีไม่ได้เพราะไม่มีเงินที่จะหนีและวันนั้นก็มาถึงจริงเธอมาหาเขาที่จังหวัดเชียงใหม่จริงๆเขาพูดกับพี่สาวว่าชีวิตเขาน่าสงสารสมเพศตัวเองถูกผู้หญิงจับข่มขืน2 ครั้งครั้งแรกคือภรรยาคนแรกแม่ของเด็กออทิสติกมาตอนนี้แก่แล้วก็มาถูกผู้หญิงคนนี้จับข่มขืนเขาอีกและบงการชีวิตเขาต่างๆนานาแต่จะว่าไปแล้ว
ตัวเขามีความรู้แต่ไม่คิดใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ชีวิตเขาผิดพลาดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้สวัสดีค่ะ